พุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามินะโมตัสสะภะคะวะโตข้าจะขอนอบน้อมในองค์พระสัมมาสัพพัญญูตรัสรู้เบิกบานแจ้งทรงในธรรมข้าจะขอน้อมนำคำสอนแห่งผู้กำพาผ่านห่วงวัฏฏะวายวนนิวรณ์เมตตาสั่งสอนคนทันเทวดาละซึ่งกิเลสบริสุทธิ์เมตตาวิชาจารณาสัมปัน